เมื่อวานนี้ก็ได้ไปทริปต้นน้ำเขื่อนปราณกันมาซึ่งไปทริปนี้เราใช้เรือคายักในการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ตกปลาก็เป็นทริปแรกของผมเลยในชีวิตกับคายักเจ้าฟรีๆนะครับก็ความประทับใจในทริปนี้ต้องพูดได้เลยครับว่าสนุกมากแล้วก็ในฐานะผมเองเป็นคนปราณแล้วก็อยู่กับแม่น้ำอยู่กับเขื่อนปราณนะฮะมาทั้งชีวิตเนี่ยยังไม่เคยเห็นมุมมองที่แปลกไปมุมนะฮะหลายๆมุมที่ผมได้พบเจอแล้วก็ได้สัมผัสเนี่ยก็เป็นเพราะเจ้าเรือคายักนี่นะครับที่สามารถทำให้ผมได้เห็นมุมมองสวยๆที่แปลกตาไปซึ่งคนทั่วไปเนี่ยที่นักตกปลาทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะครับบอกพูดได้เต็มปากแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นครับก็เลยทำให้ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกแล้วก็ประทับใจทริปหนึ่งในชีวิตของผมเลยครับก็สำหรับเพื่อนนักตกปลานะครับที่อยากได้สัมผัสเหลี่ยมมุมแปลกๆใหม่ๆแล้วก็สวยงามนะครับลองหาโอกาสหรือว่าหาทางที่ได้สัมผัสกับเจ้าคายักโดยเฉพาะฟรีๆนี่นะครับลองดูสักครั้งครับแล้วก็จะไม่ผิดหวังเลยครับ